บนโซเชียลแชร์แนะนำว่าแสงแดดนั้นเป็นแสงแห่งพลังชีวิตสามารถรักษาแผลเบาหวานขั้นรุนแรงได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการรักษาแผลเบาหวานที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับแสงแดดรักษาแผลเบาหวานได้จริงไหมครับแสงแดดไม่สามารถรักษาแผลผู้ป่วยเบาหวานได้ครับผมก็ไม่แนะนำให้เอาเท้าไปตากแดดเขาบอกว่าแสงแดดนั้นเป็นแสงแห่งพลังชีวิตคงเป็นเรื่องจริงนะครับหลักๆเลยคือเป็นตัวเสริมสร้างกระบวนการสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายซึ่งตัววิตามินดีเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสมานแผลและการหายของแผลนะครับดังนั้นแล้วหากขาดวิตามินดีไปย่อมทำให้แผลไม่หายแน่นอนครับเขาบอกว่าและมีรังสี UVC ที่ฆ่าเชื้อโรคได้เราไม่ทราบเลยว่ารังสี UV มันมีความรุนแรงและมากน้อยแค่ไหนนะครับผลตรงข้ามของรังสี UV ก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันของเนื้อเยื่อเฉพาะที่เนี่ยลดลงครับทำให้แผลมีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้นอันที่2ก็คือการโดนรังสี UV ที่มากเกินไปจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังและมีงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่ากระตุ้นให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้โดยเฉพาะผิวหนังบริเวณที่อ่อนแอและไวต่อแสงแดดมากที่สุดคือผิวหนังบริเวณที่มีแผลครับเขาบอกว่าแผลเบาหวานจะหายช้ากว่าแผลทั่วไปสิ่งที่เขากล่าวไว้ถูกต้องก็คือแผลเบาหวานเนี่ยเลือดไปเลี้ยงที่แผลได้ไม่ดีนะครับอันที่2ก็คือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงอาจจะไม่ได้ทำให้เชื้อโรคเข้ามาที่แผลเยอะแต่เป็นการกดภูมิคุ้มกันของตัวแผลเองนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ครับแผลแม้เล็กน้อยเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานปัจจุบันคนไข้เท้าเบาหวานที่มาหาหมอก็จะมีแผล2ลักษณะใหญ่อันแรกคือแผลเปิดอันที่2ก็คือแผลเนื้อเน่าแบบไม่ติดเชื้อก็คือเนื้อเน่าที่แห้งแบบที่ติดเชื้อก็คือเนื้อเน่าที่เปียกเพราะฉะนั้นแผลที่ติดเชื้อจะต้องการดูแลโดยแพทย์อย่างใกล้ชิดผู้ป่วยควรได้รับยาปฏิชีวนะเขาจึงบอกว่าแสงแดดช่วยสมานแผลในกลไกปกติแล้ววิตามินดีช่วยในการสมานแผลอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ขาดวิตามินดีอยู่แล้วเราเอาแผลไปตากแดดอาจจะเกิดผลที่เป็นโทษมากกว่าประโยชน์จะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงทำให้แผลมีโอกาสติดเชื้อรวมถึงการอักเสบอย่างเรื้อรังแล้วคนไข้ติดเตียงที่ไม่โดนแดดล่ะครับคนไข้กลุ่มที่นอนติดเตียงไม่ได้ตากแดดเลยอันนี้น่าจะเกิดผลเสียในการขาดวิตามินดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในคนไข้กลุ่มนี้อาจต้องได้รับการดูแลพิเศษอย่างเช่นมีการเปิดให้แสงแดดเข้ามาสัมผัสตัวเขาบ้างเพื่อป้องกันการขาดวิตามินดีครับแต่ในคนไข้ที่สามารถเดินได้ปกติในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปออกแดดโดยเฉพาะดังนั้นส่วนสำคัญที่สุดเมื่อเป็นแผลต้องรักษาถูกวิธีการทำแผลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อและสำหรับแผลที่ติดเชื้อยาที่ใช้ในการทำแผลก็จะมีสารต่อต้านการติดเชื้อด้วยไม่ใช่การฆ่าเชื้อโรคด้วยแสงแดดครับเพราะว่าการที่นำเท้าไปตากแดดก็จะทำให้แผลมีภูมิคุ้มกันลดลงมีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้นครับแต่สรุปแล้วเรื่องแสงแดดรักษาแผลเบาหวานนี่เป็นยังไงครับไม่ควรแชร์ครับเพราะว่าอาจจะทำให้คนที่มีแผลที่เท้าเบาหวานเอาเท้าไปตากแดดก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเท้าลดลงแล้วก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้มากขึ้นมีโอกาสเกิดมะเร็งผิวหนังหรือทำให้แผลหายช้าได้ให้เวลากับการเข้าใจความเสี่ยงและข้อจำกัดก็จะมีส่วนช่วยให้ดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ข้อมูลที่ได้รับการส่งต่อๆกันมาค้นหาให้ได้ความจริงก่อนแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์